วัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์ A Channel นะครับวันนี้นะครับเราจะมาสรุปรวมนะครับในหัวข้อโดเมนที่2นะฮะในเรื่องของ process ใน logical order ก็คือว่าเราจะเรียงนะครับไม่ได้เรียงตามทาร์ก1 2 3 4จนถึง17นะครับที่อาจารย์ได้ทำคลิปแยกออกไปแล้วนะครับแต่ตัวนี้ก็จะยำรวมกันเลยนะครับทั้ง17รายการ17ทาร์กที่ PM จะต้องจัดการในโดเมนที่2ในเรื่องของ process นะครับโอเคนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับว่าตัวแรกการบริหารให้ประสบความสำเร็จและมีประสิทธิภาพอย่างแรกคือเราจะต้องมีการเลือกใช้ระเบียบวิธีการและแนวปฏิบัติที่เหมาะสมสำหรับโครงการนะครับ determine appropriate project methodology method แล้วก็ practice นะครับก็คือการเริ่มต้นโครงการที่ดีนะครับก็จะต้องเริ่มจากการเลือกใช้ระเบียบวิธีการและแนวทางปฏิบัติที่เหมาะสมของโครงการของเรานะครับอาจจะเลือกใช้ Agile นะครับ Waterfall หรือว่า Hybrid ผสมผสานกันขึ้นอยู่กับลักษณะของโครงการนะครับเช่นโครงการที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆหรือซอฟต์แวร์โปรเจกต์เนี่ยก็ควรจะใช้ Agile นะครับหรือ Construction ก็อาจจะใช้เป็น Waterfall นะครับเพื่อให้ทีมสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วนะฮะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเห็นไหมเราเลือกเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราทำอะไรเราก็ต้องมีการสร้างโครงสร้างการกำกับดูแลโครงการนะ Estimate Project Governance Structure นะครับก็เมื่อเราเลือกวิธีการที่เหมาะสมแล้วการสร้างโครงสร้างการกำกับดูแลของโครงการที่มีประสิทธิภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพื่อให้เรามีผู้รับผิดชอบที่ชัดเจนและกระบวนการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพนะครับก็สำคัญเพราะหลังจากเราทำเราก็ต้องมีการบูรณาการกิจกรรมการวางแผนโครงการนะ Integrate Project Planning Activity นั่นเองก็คือการวางแผนที่ดีก็จะช่วยให้โครงการของเราดำเนินไปอย่างราบรื่นการ Integrate หรือการบูรณาการกิจกรรมต่างๆเช่นการกำหนดขอบเขต Scope Management ใช่ไหมการจัดการตารางเวลา Schedule การจัดการทรัพยากร Resource และการบริหารความเสี่ยง Manage Risk ให้เป็นไปอย่างเป็นระบบคือการ Integrate ทั้งหมดเรา Integrate เสร็จนะครับขั้นตอนที่4นะครับก็คือการวางแผนการจัดการการปิดโครงการหรือการเปลี่ยนแปลงนะฮะ Transition Plan and Manage Project Closure or Transition เรา Integrate ทั้งหมดแล้วเราก็ต้องมีการวางแผนล่วงหน้านะครับว่าเราจะปิดยังไงเหมือนเรา put the end in mind ใน 7 Habits เนาะเรารู้ว่าท้ายโครงการเราจะเป็นยังไงนะวางแผนเรื่องหน้าเพื่อปิดโครงการหรือการเปลี่ยนแปลงหรือ Transition ที่มีประสิทธิภาพก็จะช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มความพึงพอใจของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับก็อย่าลืมเอกสารการสรุปและการถ่ายทอดความรู้เพื่อความต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่สำคัญนะครับในการ transition เป็นการแบบ training ให้ end user admin อะไรพวกนี้นี่คือการ transition หลังจากนั้นนะครับลำดับที่5เราก็ต้องมีการวางแผนและการจัดการขอบเขตของโครงการ plan and manage scope นะครับก็คือการกำหนดขอบเขตของโครงการให้ชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อป้องกันปัญหา scope creep หรือการขยายขอบเขตโดยไม่มีการควบคุมถัดไปนะฮะลำดับที่6พอเราได้ scope แล้วก็ time ถูกไหมฮะก็คือการวางแผนและการจัดตารางเวลา Plan and Manage Schedule การจัดทำตารางเวลาที่ชัดเจนและสมเหตุสมผลก็จะช่วยให้ทีมงานสามารถติดตามความก้าวหน้าและปรับตัวได้ตามสถานการณ์ถัดไปแล้วนะครับลำดับที่7 Scope Time Cost ก็คืออาจจะเป็นการวางแผนและการจัดสรรงบประมาณบัดเจ็ตและทรัพยากรนะครับ Plan and Manage Budget and Resource นะครับเพราะว่าการจัดการงบประมาณและทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพก็จะช่วยให้โครงการดำเนินได้โดยไม่เกิดปัญหาและการขาดแคลนทรัพยากรหรือใช้จ่ายเกินงบประมาณนั่นเองนะครับลำดับที่8พอวางแผนเรื่องบัดเจ็ตแล้วเราก็ต้องมีการวางแผนเรื่องการจัดการคุณภาพของผลิตภัณฑ์และผลลัพธ์นะ Plan and Manage Quality of Products and Deliverable นั่นเองนะครับเป็นการกำหนดมาตรฐานคุณภาพที่ชัดเจนตรวจสอบคุณภาพอย่างต่อเนื่องก็จะช่วยให้เรามั่นใจได้ว่าผลลัพธ์ของโครงการเนี่ยตรงตามความคาดหวังของลูกค้านั่นเองนะครับเราต้องmanageให้ดีนะครับว่าเราวางแผนแล้วquality ที่ได้ต้องประมาณนี้นะงั้นเวลาคุณส่งมอบงานให้ผมเนี่ยผมก็จะจัดการแล้วก็ approve ตามนี้นะเห็นนะล่วงหน้านะครับลำดับที่9นะครับก็ต้องมีการประเมินและจัดการความเสี่ยงนะครับก็คือการประเมินและ manage risk นั่นเองการประเมินและจัดการความเสี่ยงเนี่ยต้องทำตั้งแต่เริ่มต้นโครงการก็จะช่วยลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นแล้วก็เตรียมรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับอันนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับเป็น proactive approach นะเรารู้ว่าโครงการเราจะมีความเสี่ยงไงเราก็ทำไปด้วยนะครับโดยการประเมินเนี่ยก็เกิดตลอดโครงการเหมือนกันลำดับที่10นะครับก็มีการวางแผนการจัดการการจัดซื้อนะครับ Plan and Manage Procurement นะครับก็คือการจัดซื้อที่มีประสิทธิภาพเนี่ยก็จะช่วยให้เราได้ทรัพยากรและบริการที่จำเป็นตรงตามเวลาและงบประมาณนั่นเองนะครับพอหลังจากวางแผนเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเราก็ต้องบางครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องมีการดำเนินโครงการด้วยความเร่งด่วนเพื่อให้ได้มูลค่าทางธุรกิจนะครับก็คือ execute project with urgent required to deliver business value นั่นเองบางครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องมีการ execute ด้วยความเร่งด่วนแล้วก็มีประสิทธิภาพก็ช่วยให้เราส่งมอบมูลค่าทางธุรกิจได้ตามที่วางแผนไว้ นะครับ
นะครับในกรณีอย่างโปรเจกต์ที่เป็นอาจารย์เนาะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาบางครั้งฟีเจอร์เนี่ยสำคัญมากคู่แข่งเขาแบบ launch ฟีเจอร์นี้แล้วดังนั้นเราก็ไม่ต้องมีการเปลี่ยนให้ dev นะครับพัฒนาซอฟต์แวร์ฟีเจอร์นี้ให้เร่งด่วนแล้วก็ plus เข้าไปอีกเพื่อได้มูลค่าทางโครงการนั่นเองนะครับอันนี้คือว่าสำคัญลำดับถัดไปนะฮะลำดับที่12นะครับก็คือการ manage project issue หรือการจัดการปัญหาโครงการอันนี้เวลาเรา manage โครงการเนี่ยปัญหาเกิดเยอะมากดังนั้นการจัดการปัญหาโครงการอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพก็จะช่วยลดผลกระทบต่อความก้าวหน้าและความสำเร็จของโครงการนั่นเองนะฮะระหว่างทางนะครับเราก็ต้องมีการจัดการการเปลี่ยนแปลงในโครงการ manage project change นะลำดับที่13นะครับเพราะว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยโปรเจกต์มีการเช้งเสมอนะครับก็การจัดการการเปลี่ยนแปลงที่ดีก็จะช่วยโครงการสามารถปรับตัวได้ตามสถานการณ์และความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนั่นเองระหว่างนั้นนะฮะเราก็ต้องมีการจัดการการสื่อสาร manage communication นะครับเพราะว่าการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพก็จะช่วยให้ทุกคนในทีมและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยรับรู้ข้อมูลที่สำคัญและสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะเรามีการ manage โครงการเสมอการสื่อสารถ้าเรา manage ไม่ดีเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพโครงการ fail ได้ง่ายๆเลยนะครับส่วนพอเรา manage การสื่อสารนะสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็จะต้องทำการเขาเรียก engage stakeholder คือการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับเราก็ต้องพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็จะช่วยให้เราได้รับการสนับสนุนและร่วมไม้ร่วมมือในการดำเนินโครงการได้อย่างดีเยี่ยมหลังจากนั้นนะครับในระหว่างทางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทาสที่1ถึงทาสที่14นะ15เนี่ยนะครับตั้งแต่อาจารย์กล่าวมานะครับก็อธิบายมาเราหนีไม่พ้นนะฮะเราต้องมีการจัดการเอกสารสำคัญของโครงการ manage project artifact นั่นเองอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ทำparallelกันไป coincidence อะ simultaneously เกิดในเวลาเดียวกันนะครับไม่รู้ว่าเอกสารไหนจะต้องมีการจัดการเราต้อง manage project artifact ตลอดนะครับเพราะว่าการจัดการเอกสารสำคัญควรทำควบคู่ไปกับกิจการอื่นๆเพื่อให้ข้อมูลที่สำคัญและเป็นประโยชน์พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็เอกสารก็ต้องล่าสุดด้วยสุดท้ายนะครับก็ในลำดับที่17นั่นเองนะครับก็คือการถ่ายทอดความรู้เพื่อความต่อเนื่องของโครงการนะครับ ensure knowledge transfer for the project continuity ก็ถือว่าเราต้องทำตลอดนะฮะในทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์ทุกเดือนแล้วแต่ถ้าเป็นอาจารย์เขาเรียกว่า retrospective หรือเป็น lesson learn meeting อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ก็จะช่วยทีมงานสามารถดำเนินการต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือสามารถที่แชร์แล้วไปใช้ได้เลยนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าสำคัญมากเป็นไงบ้างครับอันนี้คือ process ตาม logical order คือทำตามลำดับขั้น order ก็ทำตามนี้นะฮะใน process โดเมนที่2 process นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอบคุณที่มารับชมนะครับสำหรับถ้าชอบคลิปนี้ก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาจารย์ A Channel เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะช่วยให้คุณบริหารโครงการได้อย่างมืออาชีพนะครับสวัสดีครับ